รอด 95%เพราะมันเป็นระบบไอโบนไบโอฟ็อกก็คือเขียวเลยอะแต่จริงๆก็คือเหมือนมีม มันจะ วล มีมวลของจุลินทรีย์มวลของฟอกนะครับ แต่คือเหมือนเราเห็นว่าลมมันเอื่อยๆอย่างนั้น แต่ว่ามันก็คือ67 ครับเพราะว่ามันมีหลาย ใช่พี่นเรศเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าแก่มากเลย ตั้งแต่แบบO2 Bubble นี่คือเรียกว่าเป็นแบบเกือบ10 ปีแล้วสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่คอฟฟาร์มนะคะคืออันนี้เห็นมีเลี้ยงหลากหลายชนิดใช่ไหมคะมีปลาอะไรบ้าง มีปลาทีมปลากระพงปลาดุกปลาดุก ก็คือเลี้ยงเป็นลักษณะออร์แกนิกก็ใช้ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ใช้เป็นแอร์ฟอกหนึ่ง ครับใช่ ในถังมุมนี่มันขนาดที่เท่าไหร่ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง15ครับ15 เมตรต่อลึกประมาณ เมตร เมตรหนึ่งค่ะแล้วต้นทุนการเลี้ยงแตกต่างไหมคะ ต้นทุนการเลี้ยงออร์แกนิกน่าจะสูงนิดหน่อยประมาณ 10% แต่มันก็ดีทั้งผู้เลี้ยงแล้วก็ผู้รับประทานจุดเด่นคือไบโอฟองนี่คือเป็นไผ่น้ำน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือไม่ใช้พวกเคมีพันไม่ใช้จุลินทรีย์ตัวไหนบ้างไหมคะในการช่วยบำบัด มีถ้าอย่างที่ใช้ก็เป็นการทำงาน ใช้เป็นการต่างๆอันนี้ใช้หลักการแบบไปศึกษามาจากไหนยังไงอะคะ ที่พี่ได้ อ๋อมาจากค่ะคือทางคุณนเรศทางที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือแกเอาข้อมูลความรู้มาจากอิสราเอลแบบนี้เราอาจจะเดินเข้าไปดูในฟาร์มกันนะคะค่ะอันนี้ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่อะ เมตร20 เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ 15 เมตรครับบอล 15 เมตร โครงสร้างแข็งแรงมากเลย แล้วตัวแบบผ้าปูนี่ใช้ผ้าปูเลยค่ะ เป็นผ้า HDPE แล้วก็คือจ้างท ครับ ำแล้วก็ทุกบอร์ดใช้ระบบลมแอร์ฟล็อก นะครับเดี๋ยวดูฟอง ได้ อันนี้คือแกก็ยังทำที่ไทยเหนือฟาร์มกระดิษฐ์ก็ทำด้วย อ๋อ เป็นปรากฏ อ๋อ เป็นปลากด แล้วทำไมถึงแบบคิดอยากทำออร์แกนิก มันน่าจะมีเหตุผลพิเศษ เหมือนกับมันเกี่ยวกับสังคมสมัยนี้มันดูแลสุขภาพนะครับ บอมีกี่หัวนะคะ 16 หัวแล้ว อันนี้ใช้มากี่เดือนแล้วคะ ไอตัวนี้ใช้มาเป็นปีนะครับ ความทึบมันทึบเลยนะคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เพราะอย่างนี้เพราะมันเป็นระบบไบโอฟอกก็คือเขียวเลยอะค่ะ เนี่ยน้ำใสแต่จริงๆก็คือเหมือนมี มัน ม จะ วล มีมวลของจุลินทรีย์มวลของฟอกนะครับ แล้วถ้าแบบคนที่สนใจเลี้ยงฟองนี่มันยากไหมคะ มันเลี้ยงไม่ยากเหมือนกัน แต่มันก็ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม มันก็ลงทุนครั้งเดียว มันก็คือลงทุนครั้งแรก ก็ ค่ะ ลดความเสี่ยงได้เยอะครับ นี้มันลดความเสี่ยงยังไงบ้างคะ ก็คือโอกาสรอด 95%ครับ ก็คือไม่โดนเหมือนน้ำเสียจากแบ ใช่ บ ครับ โรงงานที่มาปนเปื้อนในแม่น้ำแล้วทำไมปลากระพงน้ำมันเขียวขนาดนี้คะ ไอ้ตัวนี้เป็นพืชน้ำครับ อ๋อพืชน้ำที่วัดค่าออกไหมคะพี่ ครับ ค่าออกประมาณเท่าไหร่ 7ครับ 7 6กว่า อ๋ออย่างนี้แต่คือเหมือนเราเห็นว่าลมมันเอื่อยๆอย่างนั้น แต่ว่ามันก็คือ67 ครับเพราะว่ามันมีหลาย ใช่กลางคืนก็ไม่มีปัญหา มันมีปัญหามันจะลดไปสักหน่อยนึง อันนี้ระบบลมนี่คือแต่ละโซนก็แยกปั๊มกันเลยไหมคะ อ๋อใช่ครับแยกปั๊มครับไอโซนนี้จะใช้ผมใช้1ตัวณตอนนี้1ตัวต่อ3บ่อครับ วิงโบเวอร์อันนี้ขนาดประมาณกี่แรงครับพี่ 2ครับ ฟาร์มนี้ฟาร์มครอปฟาร์มเนี่ยก็คือกี่ปีแล้วคะ อ๋อ ก็คือฝั่งนี้ก็คือ2-3 ปี แต่เดิมเนี่ยก็คืออยู่อุตรดิตถ์ตรงไทยเหนือฟาร์ม เป็นปลากระชังครับ อ๋อ เป็นปลากระชังอันนั้นกี่ปีแล้วคะ โอ้นั้นจะทำมาเป็น10กว่าปี ใช่ เพราะว่าพี่นเรศเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าแก่มากเลย ตั้งแต่แบบO2 Bubble นี่คือเรียกว่าเป็นแบบเกือบ10 ปีแล้ว ก็แบบดีใจกับความสำเร็จของพี่นเรศด้วยนะคะ ตั้งแต่แบบพี่อยู่อุตรดิตถ์เนาะ ขยายงานมาถึงที่เชียงใหม่ที่นี่ ฟาร์มก็ใหญ่โตมาก แล้วก็ยังทำระบบที่คำนึงถึงแบบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้บริโภคที่เลี้ยงเป็นปลาออร์แกนิก อันนี้ก็แบบเป็นอะไรที่ดีมาก น่าจะแบบน่าสนใจ น่าจะให้คนเรียนแบบทำตาม
ปลาที่แบบถ้าสามารถมาทำบนบกได้เนี่ย น้ำในเขื่อนอะไรเงี้ยก็จะไม่ถูกปนเปื้อนเนาะวันนี้ไงต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากนะคะ